วัสดีค่ะนะคะมาถึงหน่วยการเรียนรู้ที่5นะคะ EP นี้จะเป็น EP แรกนะคะ EP ที่1นะคะในหน่วยที่5นี่นะคะจะพูดถึงเรื่องของการใช้สูตรคำนวณและฟังก์ชันต่างๆนะคะก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องของการใช้สูตรและฟังก์ชันเราก็มาดูเนื้อหาสาระสำคัญนะคะในการเรียนรู้นะคะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้ในเรื่องอะไรบ้างนะคะสาระสำคัญค่ะศึกษาเกี่ยวกับการคำนวณเซลล์การคำนวณหาค่าและปุ่มฟังก์ชันคำนวณต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเวลาฟังก์ชันคำนวณนะคะฟังก์ชันวันที่แล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆนะคะแล้วก็ข้อผิดพลาดเวลาที่เกิดจากการเขียนสูตรนะคะจุดประสงค์ทั่วไปนะคะก็คือก็จะรู้และเข้าใจเรื่องของการคำนวณเซลล์นะคะรู้และเข้าใจเรื่องของการหาค่าฟังก์ชันรู้และเข้าใจข้อผิดพลาดในการเกิดการเขียนสูตรผิดขึ้นมานะคะแล้วก็มีวิธีการแก้นะคะสาระการเรียนรู้นะคะการเรียนรู้ในนี้นะคะก็จะแบ่งออกด้วยกันนะคะ3การเรียนรู้ด้วยกันคือ1ค่ะนะฟังก์ชันของการคำนวณเซลล์นะคะการคำนวณตัวเลขการใช้สูตรอัตโนมัติการบวกลบคูณหารนะคะแล้วก็การอ้างอิงสูตรนะคะว่าวิธีการอ้างอิงสูตรเนี่ยเขามีด้วยกันหลายวิธีมีวิธีอะไรบ้างทำอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะเป็นต้นนะคะ2ค่ะการคำนวณฟังก์ชันต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ปุ่มฟังก์ชันนะคะสรุปข้อมูลนะคะฟังก์ชันวันที่ฟังก์ชันเวลาแล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆนะคะก็จะตามเข้ามานะคะแล้วก็สุดท้ายที่เราจะเรียนรู้ในหน่วยที่5นะคะก็คือข้อผิดพลาดที่เกิดจากการเขียนสูตรว่าเมื่อมีการเขียนสูตรขึ้นมาเนี่ยนะคะเราจะมีวิธีการแก้ไขยังไงนะคะตอนนี้จุดประสงค์นะคะแล้วก็สาระการเรียนรู้นะคะก็จบแค่นี้เราไปต่อที่ภาคปฏิบัติกันนะคะค่ะไปเจอกันที่ภาคปฏิบัติค่ะค่ะนะคะวันนี้เราก็จะมาเรียนในหน่วยที่5กันนะคะเป็น EP ที่1วันนี้จะค่อนข้างที่จะเบาๆก่อนในเรื่องของการคำนวณแล้วต่อไปมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะคะเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะเรามาเริ่มเรียนเลยนะคะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนในเรื่องของการใช้สูตรเนี่ยเรามาดูวิธีการคำนวณของเขาก่อนให้เราเข้าใจในเบื้องต้นพื้นฐานในการคำนวณนะคะเขาบอกว่านะคะความรู้เบื้องต้นในการคำนวณเราต้องรู้ว่าในการคำนวณ Excel เนี่ยมันมีด้วยกัน3อย่างนะคะคือการเขียนสูตรด้วยบรรทัดเดียวการเขียนสูตรด้วยเลขยกกำลังแล้วก็การเขียนเศษส่วนนะคะคราวนี้ใน Excel นะคะเวลาเขียนสูตรบรรทัดเดียวเนี่ยถ้าเกิดครูเอาเมาส์ไปคลิกที่ช่องเซลล์ H9 ขอโทษค่ะ H6 นะคะนะแล้วก็มาดูที่Formula Bar นะตัว Formula Bar เราจะเห็นว่ามันเป็นสูตรบรรทัดเดียวก็คือมันจะเป็นการคำนวณแบบบรรทัดเดียวนะไม่ใช่2บรรทัดนะคะทุกครั้งในการคำนวณจงจำไว้ว่าเราจะต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับทุกครั้งในการคำนวณ Excel ถ้าไม่ใส่เครื่องหมายเท่ากับ Excel ถือว่ามันเป็นตัวเลขปกติมันเป็นเขาเรียกว่าตัวอักษรเป็นอะไรอย่างเงี้ยไปนะคะไม่ใช่การคำนวณทุกครั้งในการที่เราจะใช้เรื่องของการคำนวณเราต้องใส่เครื่องหมายในการคำนวณทุกๆครั้งเลยนะคะสิ่งที่เราเห็นตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเท่ากับวงเล็บเปิด8นะคะคูณ7วงเล็บปิดหารด้วย10เขาก็จะคำนวณมาเลยว่านะ8คูณ7นะคะได้56หารด้วย10จะได้ 5.6นะคำนวณออกมาเป็นตัวเลขเลยนะคะคราวนี้มาดูในเรื่องของเลขยกกำลังบ้างนะคะเลขยกกำลังเราจะใช้เครื่องหมายบวกเนี่ยเห็นไหมเห็นหมายบวกนะคะมันจะอยู่ประมาณเลข6นะคะที่อยู่บนแป้นพิมพ์นะคะนี่คือการยกกำลัง2ยกกำลัง2หมายความว่า2คูณกันนะคะ2ครั้งถ้า3ยกกำลัง2นะคะหมายถึง3คูณกัน2ครั้งนะคะตัวนี้ก็คือ2ยกกำลัง2ก็จะได้4ค่ะเครื่องหมายเศษส่วนค่ะคือในตัวของ Excel เนี่ยไม่สามารถที่จะคำนวณแบบ2ชั้นได้ก็คือ3ส่วน2ไม่ได้นะมันจะคำนวณของมันเสร็จเลย3ส่วน2หมายถึงว่า3ตั้งแล้วหารด้วย2ฉะนั้นผลลัพธ์ของมันจึงออกมาเป็น 1.5 งั้นจงจำไว้นะคะเลยว่าใน Excel จะเป็นการคำนวณแบบสูตรแบบบรรทัดเดียวนะคะทุกครั้งในการคำนวณเราต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับทุกครั้งนะคราวนี้มาดูลำดับเครื่องหมายค่ะวิธีการคำนวณนะคะมันอาจจะมีบรรทัดเดียวแล้วยาวมากเนี่ยเขาทำยังไงจำให้ดีนะคะเขาก็จะดูว่าในสูตรนั้นนะคะมีอะไรบ้างถ้า1ในสูตรนั้นมีวงเล็บเขาจะทำในวงเล็บก่อนนะคะ2ถ้าตรงนั้นนะคะมีเปอร์เซ็นต์นะคะถ้ามันต่อจากวงเล็บเขาก็ต่อด้วย
การหาเปอร์เซ็นต์ก่อนนะอันดับที่3คือยกกำลังค่ะ4คือคูณกับหารแล้วสุดท้ายเขาถึงเอาไปบวกกับลบฉะนั้นถ้าในสูตรนั้นนะมีทั้งวงเล็บเปอร์เซ็นต์ยกกำลังคูณหารบวกลบจงจำไว้เลยว่านะ Excel จะคำนวณในวงเล็บก่อนพอคำนวณในวงเล็บลำดับแรกก่อนแล้วนะคะก็จะไปคำนวณหาเปอร์เซ็นต์พอคำนวณหาเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วเขาก็ไปรู้ว่ายกกำลังมีไหมนะถ้าเกิดคำนวณยกกำลังมีก็คำนวณยกกำลังอันดับ3นะคะจากนั้นไปคูณกับหารแล้วสุดท้ายที่ Excel เขาจะคำนวณคือบวกกับลบนะคะนี่คือลำดับขั้นตอนในการคำนวณของ Excel นะคะคราวนี้นะเราก็จะดูนะตรงนี้นะคะนะพอครูคลิกไปนะคะเราจะเห็นนี่คือสูตรบรรทัดเดียวนะคะเท่ากับนะมีวงเล็บทำวงเล็บก่อนเห็นไหมคะนะเอา5คูณ7ก่อนเลยนะ5 7ได้35นะคะจากนั้นก็ดูว่าอ้าวพอคูณเสร็จมีอะไรต่อมีหารต่อเพราะจะลำดับตรงนี้ก็คือเขาทำคูณก่อนแล้วก็ถึงมาทำหารเห็นไหมคะฉะนั้น35หาร10จึงได้ 3.5 นี่คือลำดับในการคำนวณนะคะคราวนี้มาดูต่อนะคะอันนี้จะเป็นพื้นฐานของการใช้ Excel นะคะคราวนี้ใน Excel เนี่ยจำไว้นะคะว่าทุกครั้งในการคำนวณต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะนะมาดูเครื่องหมายก่อนนะคะเครื่องหมายถ้าเป็นตัว s ตัวนี้นะคะมาแปลว่าการเชื่อมข้อความนะคะการเชื่อมข้อความเชื่อมยังไงนะคะเดี๋ยวครูจะทำให้หนูดูนะครูคลิกไปช่องที่ D1 ค่ะครูพิมพ์คำว่า Microsoft นะช่องของ E1 ค่ะแล้วครูก็พิมพ์คำว่า Excel นะประมาณนี้นะคะคราวนี้ครูอยากจะให้ในช่องของ F เนี่ยนะคะมีคำว่า Microsoft Excel โดยที่ครูไม่ต้องพิมพ์ครูก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะนะคะใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะครูก็บอกว่าให้ดี1นะคะ and คือเชื่อมคำกับคำว่า Excel เห็นไหมคะครูกด Enter ค่ะเห็นคำว่า Microsoft Excel ไหมเห็นนะนี่คือวิธีการเชื่อมคำนะอันนี้คือครูใช้เซลล์เชื่อมเซลล์แต่นี้ถ้าเกิดว่าเป็นตัวอักษรอย่างเช่นครูมีคำว่าใส่เครื่องหมายเท่ากับทุกครั้งในการคำนวณค่ะนะคะครูบอกว่าให้ข้อความทัศนีหนูจะเห็นตัวฟันหนูนะเล็กๆเดี๋ยวครูจะซูมให้ดูนะคะเห็นตัวฟันหนูหมายความว่าในตัวที่มันอยู่ภายใต้ฟันหนูตัวนี้นะคะเขากำหนดให้มันเป็นตัวอักษรนะตัวนั้นบังเอิญเป็นตัวเลขสมมุติมันเป็นตัวเลขอยู่อย่างเงี้ยนะเราอยากให้ตัวนั้นเป็นตัวอักษรแล้วเท่ากับแล้วเขาใช้ฟันหนูคุมแสดงว่าอะไรก็ตามที่อยู่ภายใต้นะฟันหนูเนี่ยนะคะมันก็จะเป็นตัวอักษรให้ปรากฏนะครูก็ใช้เชื่อมคำค่ะการเชื่อมข้อความตัว s ตัวนี้นะคะ s 1ตัวนี้นะคะอยู่ตรงเลข7นะอยู่ตรงเลข7บนแป้นพิมพ์นะคะจากนั้นครูก็บอกเชื่อมคำกับ e 1นะคะถ้าเกิดเครื่องคำกับ e 1แสดงว่ามันจะขึ้นมาคำว่าทัศนีExcel นะครูกด Enter ค่ะเห็นไหมทัศนี Excel นะคะหลายคนบอกอยากเว้นวรรคทำยังไงนะคะเว้นวรรคนะคะวิธีการเว้นวรรคนะคะจำที่ดีคือเราก็ใช้แอนเชื่อมนะคะดูนะคะแอนเชื่อมนะฉะนั้นเราก็ใช้ฟันหนูค่ะวรรค1วรรคเท่ากับ1ตัวอักษรเราอยากจะวรรคกี่วรรคสู้ว่า2วรรค1 2อยู่ภายใต้ฟันหนูค่ะฟันหนูเปิดเสร็จปั๊บฟันหนูปิดค่ะเอาสตริงเชื่อมค่ะนะคะกด Enter ค่ะเห็นไหมคะทัศนีนะคะแล้วก็จะมีวรรค2วรรคแล้วก็ Excel นะฉะนั้นหนูจะอยากเว้นวรรคใช่ไหมอยากเว้นวรรคกรุณาใช้ฟันหนูนะหนูจะวรรคกี่วรรคหนูก็เคาะไปนะ2วรรคก็เคาะ2วรรคแล้วก็ฟันหนูปิดนะเปิดแล้วก็ปิดด้วยเท่านี้เองนะคะคุณก็จะได้ทัศนีแล้วก็วรรคแล้วก็ตามด้วยคำว่า Excel ทันทีนะคราวนี้มาดูตัวต่อมาค่ะเรามาดูถึงเรื่องของเครื่องหมายในการอ้างอิงบ้างนะคะตัวของโคลอนนะคะโคลอนเป็นการบอกของช่วงข้อมูลนะคะสิ่งที่เราเห็นจากตัวนี้นะคอลัมน์ A นะคอลัมน์ A แถวที่1นะคะถึงคอลัมน์ A แถวที่20นะถ้ามีตัวคอลอนนะในความหมายของเขาหมายความว่าถึงนะมันหมายความว่าคอลัมน์ A นะคะ
นะ1ถึงนะถึงคอลัมน์ A ที่20อย่างเนี้ยนะคะนี่คือความหมายของโคลอนนะถ้าเกิดเราบอกจะเอาแค่คอลัมน์อย่างเดียวแล้วก็บอกคอลัมน์ A ถึง A ถึง A หมายถึงคอลัมน์ A ทั้งหมดถ้าเกิดเราบอกว่า A ถึง B หมายความว่าคอลัมน์ A ถึง B ก็คือคอลัมน์ A กับ B ทั้งหมดอย่างนี้เป็นต้นนี่คือการอ้างโคลอนนะคะของคอลัมน์ถ้าเป็นแถวนะคะแถว1ถึง1คือแถว1ทั้งหมดนะคอลัมน์อะไรเขาไม่สนใจคือแถว1ทั้งหมดถ้า1ถึง2หรือ1ถึง3อันนี้เขาบอก1ถึง3นะก็หมายถึงว่าแถวที่1ถึง3เอาหมดนะนี่คือความหมายของโคลอนนะคะความหมายตัวต่อไปคือความหมายของเอาเฉพาะข้อมูลนะคะอย่างเช่นข้อมูลนะคะช่วงของข้อมูลในประมาณนี้นะคะเขาก็จะใช้ในเรื่องของการอ้างอิงนะคะส่วนที่เขาต้องการเช่นตัวของเซลล์อย่างเช่นช่องตั้งแต่นะคะคอลัมน์ B2 นะขอโทษค่ะเซลล์ B2 ถึงเซลล์นะ D2 คือประมาณแค่นี้เองประมาณ3ช่องนะคะถ้าเกิดว่าเราต้องการเพียงแค่เป็นบางตัวเป็นบางส่วนเช่นเนี่ยครูจะให้ดูนะครูบอกว่าตัวนี้1นะ2 3 4 5ประมาณอย่างนี้นะคะแล้วครูบอกว่าครูต้องการแค่ช่องนะคะผลรวมนะคะช่องของ D3 นะคะ D4 นะคะแล้วก็มารวมที่ช่อง D7 ถึง D8 อย่างเงี้ยนะคะเราข้ามไปช่องหนึ่งนะคะฉะนั้นวิธีการก็คืออย่างนี้นะคะเราใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะแล้วบอกว่าซัมนะซัมคือผลรวมค่ะวงเล็บนะคะให้รวมจากนะช่อง D นะคะ3กับ D4 แล้วก็คอมมาค่ะนะแล้วก็ไปรวมช่องนะคะ D7 ถึง D8 อย่างเงี้ยเห็นไหมเราข้ามไป1ช่องเงี้ยฉะนั้นเราข้ามช่องไหนเราเลือกช่องไหนเราใช้คอมมาขั้นเห็นไหมคะมันก็จะได้ซัมบวกตั้งแต่ D3 ถึง D4 แล้วก็ข้าม D5 ไปบวก D7 ถึง ขอโทษบวก D6 ถึง D7 อย่างเงี้ยนะคะแบบนี้นะคะแล้วกด Enter ก็จะได้ผลรวมเท่ากับ12นะคะนี่คือการใช้คอมมาคือเอาเฉพาะช่วงที่เราต้องการนะคะคราวนี้มาดูใบงานที่1กันค่ะนะเราเริ่มใช้สูตรกันนะคะเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเนี่ยนะคะจำนวนเงิน 0.5 นะคะถ้าในภาษาไทยคือ50สตางค์นะคะอย่างนะคะ550นะคะภาษาไทยก็ต้องได้คำว่า550บาทนะคะ125.5 ภาษาไทยก็ต้อง125 บาท 50 สตางค์ฉะนั้นเราก็จะเริ่มใช้สูตรบาทเทคกันบาทเทคเป็นสูตรที่ใช้ในเรื่องของการแปลงตัวเลขให้เป็นตัวอักษรนะแปลงตัวเลขให้เป็นตัวอักษรนะคะโดยที่เป็นสกุลเงินนะคะแปลงตัวเลขเป็นตัวอักษรเป็นสกุลเงินคราวนั้นก็ดูที่ว่าเราจะใช้สกุลเงินของอะไรนะคะของไทยใช้บาทเทคอะไรประมาณอย่างนี้นะคะเราก็เริ่มเลยนะคะทุกครั้งในการคำนวณจะต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับทุกครั้งค่ะนะคะจากนั้นเราใช้สูตรบาทเทคค่ะนะพิมพ์ค่ะ B นะ A H นะคะเนี่ยขึ้นมาแล้วเราเอาเมาส์ไปดับเบิลคลิกค่ะก็จะขึ้นบาทเทคขึ้นมานะคะนะมันจะเป็นอัตโนมัติคราวนี้เขาก็ถามเราว่าคุณจะให้เราเนี่ยนะคะไปคำนวณตัวไหนล่ะเราก็บอกว่า0.5 สตางค์เนี่ยมันไปคำนวณอยู่ช่อง B6 นี่นะเราก็ใส่ B นะคะ6วงเล็บปิดค่ะกด Enter 50 สตางค์แล้วเห็นไหมคะนะง่ายนะตัวต่อมาค่ะเท่ากับนะคะ550นะคะบาทเทคคือบาทนะเทคขึ้นมาแล้วนะคะดับเบิลคลิกค่ะนะคะช่องไหนคะนะ B 7วงเล็บปิดกด Enter ค่ะนะช่องต่อไปค่ะนะคะ B นะบาทเทคทุกครั้งในการคำนวณอย่าลืมใส่เครื่องหมายเท่ากับนะช่องนี้นะคะกด Enter นะคะคราวนี้ครูมีเคล็ดลับให้อยู่หลายเคล็ดลับเลยนะคะสำหรับการคำนวณในเรื่องนี้นะคะ
สิ่งแรกเคล็ดลับแรกนะคะที่ครูจะบอกก็คือว่าวิธีการอ้างเซลล์วิธีการอ้างเซลล์เนี่ยมันมีการอ้างเซลล์ด้วยกันหลายอย่างนะอย่างเช่นอ้างเซลล์ตัวแรกก็คือการใส่ไปเลยนะอย่างเห็นตัวนี้ไหมคะนะอันนี้ครูขออนุญาตลบนะดูวิธีการอ้างเซลล์นะทุกครั้งในการคำนวณใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะนะบาทเทค B A ขึ้นมาแล้วค่ะนะคะคราวนี้อ้างเซลล์นะอ้างเซลล์ก็คือว่าเราก็เรียกชื่อเซลล์ว่าเราอยากจะให้คำนวณเซลล์ตัวไหนทีนี้ 0.5 สตางค์นะคะอยู่ที่ B6 นะอ้างเซลล์ตัวแรกคือเราพิมพ์เลยค่ะนะ B6 นะตัวเล็กตัวใหญ่มีค่าเท่ากันค่ะขอโทษค่ะถ้าเนมแสดงว่าเขาไม่รู้จักนะถ้าขึ้นเนมตัวนี้ไม่รู้จักนะครับครูเผลอไปกด enter นะได้อีกเคล็ดลับนึงแล้วนะ B6 ค่ะวงเล็บปิดค่ะนะกด enter เห็นไหมมันจะขึ้น50 สตางค์นี่คือวิธีการอ้างเซลล์โดยการพิมพ์คราวนี้ดูต่อค่ะครูลบทิ้งนะดูต่อนี่คืออ้างเซลล์ด้วยการพิมพ์คือนะคะถ้าเราอ้างเซลล์ผิดอาทิเช่นเราบอก BATH ขอโทษค่ะ BAHT ค่ะบาทเทคเราบอกว่าเราอ้างเซลล์ผิดไปอ้างเซลล์นี้นะคะจาก B6 กลายเป็น B7 นะคอนเทอร์550 บาทไม่ใช่คือเราจะเป็นแบบนี้บ่อยก็คือเราดูผิดตาเราลายคือตัวคอลัมน์ตัวแถวตัวเล็กนะคะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะตาลายฉะนั้นวิธีการอ้างเซลล์นะคะแบบที่2คือใช้วิธีนี้นะคะเท่ากับบาทเทคค่ะนะเอาเมาส์นะคะไปชี้เซลล์เลยนะคะไปชี้เซลล์ที่เราต้องการอ้างตัวเนี้ยมันแม่นยำที่สุดค่ะมันแม่นยำที่สุดคลิกค่ะปุ๊บขึ้น B6 เลยครูเอาเมาส์คลิกครูไม่ได้พิมพ์นะคะกด enter เป็นไงขึ้นมาแล้วตัวต่อไปค่ะ B A นะขึ้นมาแล้วบาทเทคนะคะเอาเมาส์คลิกค่ะ B7 ใช่ไหมไม่พิมพ์ค่ะเมาส์คลิกค่ะปุ๊บเป็นการอ้างเซลล์เนี่ยอัตโนมัตินะคะกด enter ค่ะเห็นไหม550 บาททวนนะเท่ากับนะคะ B นะบาทเทคค่ะนะแล้วก็อ้างเซลล์ค่ะ B8 ปุ๊บเห็นไหมคะนี่คือวิธีการอ้างเซลล์นะคะ2วิธีค่ะคือพิมพ์ไปเลยนะ B6 B7 B8 คุณพิมพ์ไปเลยกับอย่างที่2ค่ะใช้เมาส์คลิกนะนี่คือเคล็ดลับของครูนะคะแล้วก็ทำไว้ด้วยเคล็ดลับตัวต่อมาค่ะนะครูขออนุญาตลบค่ะเคล็ดลับตัวต่อมาเคล็ดลับนี้มันใช้ตอนที่เราเรียนตอนหน่วยที่2หน่วยที่2นะเอามาใช้ได้มันจะ copy สูตรให้เรานะมันคืออะไรครูใส่บาทเทคปกติค่ะ BA บาทเทคขึ้นมาละอ้างเซลล์โดยการใช้เมาส์คลิกปั๊บกด enter เป็นแบบนี้เห็นไหมคะนะคราวนี้ถ้าตรงนี้นะถ้าตรงนี้ถ้าเกิด3ช่องเราก็ยังมีโอเคนะเราพิมพ์ได้สบายอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมีสักประมาณ100 ช่องคุณต้องพิมพ์แบบนี้100 ทีหรอฉะนั้นตัวของ Excel เขาก็เลยมีการ copy สูตรอัตโนมัติให้คือคุณคลิกนะขอให้นะคะตัวที่มันคำนวณตัวเซลล์แรกมันต้องถูกนะต้องถูกทุกอย่างอย่าพลาดนะจากนั้นนะคะเราจะ copy สูตรเลยค่ะเอาเมาส์ไปวางนะคะมุมด้านล่างขวามือคลิกเมาส์ค้างค่ะแล้วลากปล่อยเมาส์ค่ะเห็นไหมต่อให้มีอย่างเงี้ยเป็นร้อยๆนะครูขออนุญาตนะเป็นอย่างนี้นะปุ๊บเนี่ยคำนวณให้ใช่ไหมนะคลิกปุ๊บเมาส์ค้างแล้วลากเห็นไหมคะนะสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าคำนวณอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้มันต้องนั่งพิมพ์เป็นร้อยเป็นพัน10-20ยังโอเคยังสู้นะแต่พอมากกว่านี้เราก็ไม่สู้ความจริงไม่สู้ตั้งแต่2 อันแรกแล้วนะคะเนี่ยเห็นไหมมันจะทำให้การคำนวณเรารวดเร็วขึ้นนะลองไปใช้ดูนะคะมันจะใช้ในชีวิตประจำวันค่อนข้างดีมากคราวนี้นะคะอย่างที่2ค่ะอย่างที่2นะคะก็คือว่ามีคนหลายคนก็ถามครูมาว่าครูคะถ้าหนูอยากจะให้ที่แบบว่ามีวงเล็บอย่างเช่นวงเล็บ50 สตางค์วงเล็บ550 บาทวงเล็บ120 บาท50 สตางค์หนูใส่วงเล็บหนูทำยังไงวิธีนี้นะคะนะคุณก็ทำอย่างนี้นะคะเท่ากับค่ะฟันหนูเปิดค่ะอะไรก็ตามที่อยู่ในฟันหนูคือตัวอักษรนะคะวงเล็บเปิดค่ะนะวงเล็บแล้วก็ฟันหนูปิดค่ะแสดงว่าเขาให้แสดงตัวอักษรเป็นวงเล็บเปิดค่ะนะทุกครั้งในการคำนวณใส่เครื่องหมายเท่ากับค่ะจากนั้นใช้สตริงช่วยค่ะ
นะคะอยู่ที่เลข7ค่ะทันเนาะนะจากนั้นใช้สูตรบาทเทคค่ะ B นะขึ้นมาแล้วนะคะดับเบิลคลิกปั๊บเซลล์ไหนคะนะ LB6 ใช้เมาส์คลิกค่ะสบายค่ะวงเล็บปิดค่ะทีนี้มันต้องมีวงเล็บปิดด้วยใช่ไหมฉะนั้นเราก็ต้องใช้สตริงช่วยค่ะสตริงช่วยค่ะนะคะฟันหนูเปิดค่ะภายในฟันหนูคือตัวอักษรวงเล็บปิดค่ะให้เรามองได้เห็นนะคะฟันหนูปิดค่ะกด enter วงเล็บอยู่ใน50 สตางค์แล้วเห็นไหมเห็นนะคราวนี้เราก็ทำการ copy สูตรค่ะวงเล็บก็ copy ได้นะคือมันจะรันอัตโนมัติให้ปุ๊บเห็นไหมคะมันก็รันตัวนัดให้สิ่งที่เราบอกเฮ้ยอาจารย์คะมันรันอัตโนมัติหนูไม่ค่อยเข้าใจหนูดูตรงนี้นะตรงนี้คือ B6 ใช่ปะ B6 ตรงนี้ B6 อ้างเซลล์ถูกพอครูคลิกไปที่บรรทัดที่2จาก B6 มันอัตโนมัติเป็น B7 เห็นไหมเห็นนะคะนะจาก B7 มันอัตโนมัติเป็น B8 นะคะนี่คือการใช้สูตรบาทเทคแล้วก็มีการเขาเรียกว่ารันตัวเลขรันเซลล์อย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นมันจะทำให้เรามีการคำนวณที่1แม่นยำนะคะ2รวดเร็วนะคะนี่ Excel ทำให้นะคะคราวนี้นะคะเราไปดูที่ใบงานที่2ต่อนะคะในใบงานที่2จะพูดถึงวิธีการใช้ฟังก์ชันในตัวต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันเวลาการคำนวณเวลานะคะแล้วก็การใช้เรื่องของคำนวณแบบตัวอักษรอย่างเงี้ยทำยังไงบ้างนะคะเรามาเริ่มเลยดีกว่านะคะนะสูตรแรกค่ะนะคะสูตรที่ชื่อว่า now นะคะ now เป็นสูตรที่ใช้ในเรื่องของเวลานะวันนี้เป็นฟังก์ชันของวันที่และเวลานะถ้าเราใส่สูตร now ไปเท่ากับค่ะ no นะ w now แปลว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะนะวงเล็บบางทีไม่ต้องวงเล็บเปิดปิดหรอกนะดับเบิลคลิกไปตัวนี้เลยนะกด enter ค่ะเห็นไหมคะเห็นนะสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าวันนี้นะคะกูทำคลิปเมื่อวันที่6ขอโทษเดือน6นะคะ18 ปี 2021 เวลา 17:04 วันนี้ครูอัดคลิปวันนี้เวลานี้นะnowคือตอนนี้เดี๋ยวนี้นะครูจะสอนอีกตัวหนึ่งก็คือว่าคลิกขวาค่ะถ้าเกิดคุณไม่ชอบที่แบบว่าเฮ้ยเราอยากจะได้แต่วันที่อย่างเดียวเวลาอย่างเดียวทำยังไงคลิกขวาค่ะจากนั้นไปเลือกที่ format cellนะคะพอเลือกที่ format cell ปั๊บนะตรง custom เขาก็จะบอกว่าตอนนี้ที่ครูกำหนดก็คือให้เป็นเดือนก่อนนะคะตามด้วยวันตามด้วยปีคริสตศักราชตามด้วยชั่วโมงตามด้วยนาทีถ้าคุณไม่พอใจคุณก็ไปเลือกตรงนี้ก็ได้นะเดือนวันแล้วก็ปีที่ศักราชตามใจคุณเลยนะตอบโอเคเห็นไหมวันเวลามันก็หายไปนะคะก็แล้วแต่ที่คุณจะกำหนดคุณอยากเอาเรื่องของเวลาด้วยนะคะคลิกขวาค่ะนะจากนั้นไปเลือกที่ format cell นะคะเมื่อเลือกที่ format cell เรียบร้อยนะคะเราก็ไปเลือกค่ะ custom เราก็ชอบแบบไหนเราก็ไปเลือกเอาหรือไปเลือกที่ date ก็ได้นะเลือกที่ time ก็ได้ถ้าอยากได้ทั้ง date ทั้ง time ลองที่ custom ดูนะคะนะก็จะมีให้คุณเลือกประมาณอย่างนี้เลยนะคะครูขอนะดูปุ๊บกลับไปเหมือนเดิมดีกว่านะคะครูบอกโอเคค่ะเห็นไหมมันจะมีวันที่แล้วก็เวลาขึ้นมานะนี่คือ now เดี๋ยวนี้ตอนนี้ today นะลองใช้สูตร today กันเท่ากับนะคะ today กด enter ค่ะนะอันนี้ก็จะให้ในเรื่องของวันนี้ค่ะวันที่ทำวันนี้นะคะใครอยากได้เรื่องเวลาก็ไปคลิกขวา format cell เอานะ days ค่ะเท่ากับ days มาแล้วนะคะนะ4 10 15นะคะกด enter ปุ๊บนะคะมันหมายความว่าอย่างนี้นะ date ตามด้วยนะคะปีคริสตศักราชตามด้วยเดือนแล้วก็ตามด้วยวันฉะนั้นมันก็เลยเป็น4นะคะคือปีคริสตศักราช1904นะคะแล้วก็ตามด้วยเดือน10วันที่15นะคะฉะนั้นเวลาที่เราใส่ข้างหลังเดย์ก็ต้องเป็น4 10,15นะคะถ้าสมมุติเราไม่ใส่เขาก็จะฟ้องแบบนี้เท่ากับ DA เห็นนะเนี่ยเขาก็จะบอกว่าคุณจะต้องใส่เดือนตามด้วยขอโทษค่ะปีตามด้วยเดือนตามด้วยวัน
นะคะคุณก็ต้องใส่ปีของเขาไปนะคะถ้าเกิด21แล้วก็ใส่21นะคะหรือปี2021อะไรประมาณนี้คราวนี้นะคะถ้าเกิดเราเป็นแบบนี้ปั๊บกด enter ก็ฟ้องว่าเฮ้ยผิดค่ะให้โค้ดแล้วก็ใส่ฟอร์มูลาใหม่ฟอร์มูลาคือสูตรใหม่เลยนะคะขออนุญาตลบนะคะดังนั้นมันก็เลยเป็นลักษณะอย่างนี้แต่สิ่งที่บอกอ้าวอาจารย์คะเราเอาปีคริสต์ศักราชขึ้นก่อนแล้วก็ตามด้วยเดือนแล้วก็ตามด้วยวันแล้วทำไมเป็นแบบนี้ที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่าครูคลิกขวาค่ะแล้วครูก็ไปเลือกที่ format cell แต่ครูไม่ถนัดในการที่เอาปีคริสต์ศักราชขึ้นก่อนอะไรประมาณอย่างนี้นะคะครูก็เลยไปเลือกให้เป็นลักษณะเดทของตัวนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้เป็นลักษณะอื่นๆที่คุณต้องการคุณก็แค่ไปเลือกนะคะสมมุติว่าครูเอาตัวนี้นะตัวนี้นะคะก็คือเดือนวันที่14ปีคริสต์ศักราชอะไรประมาณนี้คุณตอบโอเคเห็นไหมคะมันก็ขึ้นเดือนนะเดือนตุลานะคะวันที่15ปีคริสต์ศักราช1904เนี่ยเป็นต้นนะคะต่อมาค่ะวีคค่ะนะวีคก็คือใส่เครื่องหมายเท่ากับแล้วก็ W นะคะ Wเนี่ยวิกเดย์นะคะวิกเดย์ก็ตามว่าให้เราไปแบบว่าอ้างอิงว่าเราอยากคำนวณวิกเดย์วันหยุดวันไหนนะเราก็ไปคำนวณที่ B4 ตัวนี้นะคะกด enter ก็จะขึ้น6นะคะก็คือตัวของวิกเดย์ก็ให้วันหยุดวันอะไรประมาณอย่างนี้นะคะตัวของ day ค่ะเท่ากับ day day นะคะเขาก็บอกว่าคุณจะไปอ้างอิงนะคะเซลล์ไหนเราก็บอกเป็น B3 กด enter ค่ะนะมันก็อ้างอิงว่าถ้าเกิดเราไปอ้างอิง B3 มันก็คือวันที่18นะต่อมาค่ะอ้างอิงค่ะตอนนี้ก็เป็นมันมั่งค่ะมาเดือนนะคะ MONT ขึ้นมาแล้วนะคะเขาก็บอกว่าแล้วคุณจะไปอ้างอิงตัวไหนนะครูก็บอกว่าไปอ้างอิง B3 เหมือนกันฉะนั้นถ้าเป็นเดือนนะคะเป็นเดือนก็ต้องเป็นเดือน6เนาะเป็นเดือน6เห็นไหมก็ขึ้นเลข6 year นะคะก็คือปีคริสต์ศักราชนะก็เป็น2021เนาะ YE นะ AR นะคะ year นะคะปึ๊บอ้างอิงเซลล์กด enter เห็นไหมคะมันก็คือปี2021นะคะวันนี้ในเรื่องของเวลานะคะต่อมาค่ะก็จะเป็นเรื่องของการคำนวณนะใช้เวลาในการคำนวณหา OT แล้วก็เดี๋ยวจะมีเคล็ดลับให้คุณด้วยนะคะคือเราเข้างานนะคะ8:30นะคะเข้างาน8:30เราก็จะเลิกตอน18 นาฬิกาเราก็จะคำนวณว่าวันนี้นะคะวันนี้เราทำงานไปกี่ชั่วโมงเราก็ทำการคำนวณนะคะเราใส่แบบนี้นะเท่ากับค่ะสูตรนะคะเท่ากับ tech t e x t ขึ้นมาแล้วนะคะเขาบอกว่าให้เอาเวลา1ลบเวลา2คือคำถามก็คือว่าเวลา1ลบเวลา2เราต้องเอาจำนวนมากลบจำนวนน้อยถูกไหมนะจำนวนมากลบด้วยจำนวนน้อยเราก็เอามากนะคะลบจำนวนน้อยนะคะทันนะคะครูใช้เมาส์คลิกนะครูไม่ได้พิมพ์เลยนะคะจากนั้นคอมมาค่ะคอมมาก็คือเป็นการบอกว่าถ้ามันลบเสร็จแล้วให้แสดงผลเป็นอะไรคุณครูก็บอกว่าให้แสดงผลเป็นชั่วโมงนะคะคือคำว่า how ตัว h ค่ะโคลอนค่ะนะคะแสดงเป็นนาที mm ค่ะนะอยู่ภายใต้ฟันหนูนะฟันหนูเปิดนะคะ house ตัว h โคลอนนะคะ mm คือนาทีวงเล็บปิดค่ะแล้วกด enterก็คือคุณทำงานไป9 ชั่วโมงครึ่งนะ9 ชั่วโมงครึ่งในวันนี้นะคะวันหนึ่งเราต้องทำกี่ชั่วโมงนะ7-8 ชั่วโมงก็ลบไปคุณก็จะได้OT ประมาณชั่วโมงครึ่งเนาะถ้า8ลบก็ชั่วโมงครึ่งถ้าเกิด7ลบก็2 ชั่วโมงครึ่งประมาณนี้นะคะคราวนี้หลายคนบอกอาจารย์คะถ้าเกิดหนูอยากให้เป็นแบบชั่วโมงอย่างเดียวไม่ยากค่ะไม่ยากนะคะคุณก็เพียงแค่บอกให้มันเป็นตัว h อย่างเดียวกด enter มันก็ออกมาเป็นตัวของชั่วโมงให้เรานะคะคราวนี้นะคะข้างหลังค่ะนะครูพิมพ์สูตรไว้ให้แล้วหน้าที่ของหนูลองใส่ดูนะคะเวลา1ลบเวลา2แล้วก็ตัว h นะคะแล้วก็คือให้ชั่วโมงถ้าเกิดเป็น h mm h หมายถึงชั่วโมงนาทีวินาทีประมาณนี้ตอนนี้หลายคนแบบนี้นะหลายคนเป็นแบบนี้อาจารย์คะคือเราใช้สูตรลัดกันไหมแบบเราจะเร็วถูกค่ะใช้สูตรลัดดีที่สุดเพราะว่าพอเราคลิกไปปั๊บนะคะตัวของC นะคะตัวของ B
B กับ C เนี่ยนะคอลัมน์ C กับคอลัมน์ B ที่เราอ้างอิงนะคะ B 14กับ C 12ก็จะรันอัตโนมัติพอเราคลิกตรงนี้ปั๊บแต่ดูผลลัพธ์นะปึ๊บเห็นอะไรไหมคะเห็นนะ value คือไม่รู้ค่าเอา16ตั้งหาร8มันไม่ใช่7ชั่วโมงนะแสดงว่ามีการผิดสาเหตุว่าทำไมถึงมีการผิดคือเรื่องราวนี้ครูขออนุญาตลบนะคะเรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะคือหนูคะตัวที่จะต้องตายตัวก็คือเราต้องเข้างานตอน8โมงทุกวันเราต้องเข้างานตอน8โมงทุกวัน8โมงครึ่งทุกวันฉะนั้นพอเรารันแบบนี้ปั๊บปึ๊บนะมันก็เลยเกิดแบบนี้สิ่งที่มันเกิดแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมพอเราดูที่ค่า value เราดูที่ค่าสูตรจาก B14 มันกลายเป็น B15 B15 มันคือจำนวนชั่วโมง OT มันเป็นช่องเนี้ยฉะนั้นครูเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าอักษรมันคำนวณไม่ได้ไงอักษรมันคำนวณไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็คือ value นะคะตัวต่อมาค่ะนะคะมันต้องคงที่ที่42ตลอดอย่าลืมว่า42เป็นตัวที่เอาไปลบจะต้องคงที่ตลอดนะพอถึง42ปั๊บกลายเป็น44ก็คือ9โมงครึ่งแสดงว่าเข้างานตอน9โมงครึ่งไม่ถูกแล้วนะถ้ามีปัญหาแบบนี้แก้ยังไงแก้อย่างนี้นะคะดูให้ดีนะคือเราจะต้องล็อกเซลล์เราต้องทำการล็อกเซลล์นะคะเซลล์ที่จะล็อกคือเซลล์ที่จะต้องตายตัวจะต้องไม่กระดิกไปไหนจะต้องเป็นตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเราทำการล็อกเซลล์ค่ะตัวที่เราล็อกคือ C12 นะคะคราวนี้วิธีการล็อกเซลล์ค่ะเราต้องใช้สตริงแบบนี้นะสตริงอยู่ตรงเลข4ในแป้นพิมพ์นะคะกดชิปค่ะปึ๊บอันนี้คือล็อกคอลัมน์นะเราต้องล็อกแถวด้วยนะชิปสตริงต้องล็อกเป็นแบบเนี้ยล็อกคอลัมน์แล้วล็อกแถวถ้าเกิดเราล็อกคอลัมน์อย่างเดียวแถวมันรันได้เข้าใจไหมถ้าเกิดเราล็อกแถวอย่างเดียวคอลัมน์มันก็รันได้แต่ตรงนี้ก็คือว่าเราจะต้องไปล็อกแค่แถวอย่างเดียวก็ได้นะแต่ครูแบบเพื่อความชัวร์ครูล็อกหมดเลยนะวิธีล็อกมี2ตัวมี2วิธีนะอีกวิธีหนึ่งนะคะต้องบอกนิดนึงว่าถ้าเป็นรุ่นเก่าถ้าเป็นรุ่นเก่านะเป็น Excel รุ่นเก่าคอมรุ่นเก่าเนี่ยเขาให้หนูกด F4 แล้วมันก็ล็อกเซลล์แต่ถ้าเป็นคอมรุ่นใหม่กรุณากดฟังก์ชันด้วยที่เป็น FN ที่อยู่บนแป้นพิมพ์เห็นไหมกด FM แล้วก็กด F4 ค่ะมันจะถึงขึ้นให้เพราะว่าเมื่อก่อนน่ะกด F4 มันก็ขึ้นให้แต่ปัจจุบันนี้ไม่ได้แล้วนะต้องกดฟังก์ชันแล้วก็ F4 ค่ะนะฟังก์ชันคือ FN เห็นปุ่ม FM บนแป้นพิมพ์นะจากนั้นก็บวก F4 ค่ะนะกดฟังก์ชันแล้วกด F4 มันก็จะล็อกเซลล์ให้นะตอนนี้ขอโทษค่ะตอนนี้นะคะก็ทำการล็อกเซลล์เรียบร้อยกด Enter ตรงนี้สูตรถูกแล้วเราก็แค่รันปุ๊บเห็นไหมคะมันก็ถูกต้องแล้วคราวนี้นะคะคุณอยากให้เป็นตัว H ก็ไม่ยากค่ะคุณก็มาแก้ที่ Formula Bar แล้วกันนะคะก็ลบให้เป็นตัว H ปุ๊บออกเป็นชั่วโมงนะคะประมาณนี้นะคะดูสูตรที่ใช้ข้างหลังนะคะข้างหลังเป็นคือการล็อกเซลล์นั่นเองนะคะอย่าลืมนะคะล็อกเซลล์ค่ะฟังก์ชันแล้วก็กด F4 นะ FN ปุ่ม FN แล้วก็กด F4 นะคะนะสุดท้ายของวันนี้เนาะเยอะนิดนึงนะคะก็ตัวนี้เราก็คงใช้เป็นละบาทเทคมาดูเลฟกันเท่ากับเลฟ LEFT นะขึ้นมาละดับเบิลคลิกปุ๊บให้อ้างเซลล์ไหนนะคะพอเราบอกว่าให้อ้างเซลล์นะคะ A24 คือตัวนี้นะคะคอมมา11กด Enter เกิดอะไรขึ้นเกิดคำว่าเครื่องปิ้งทำไมถึงเป็นเครื่องปิ้งนะคะเลฟคือให้นับจากซ้ายมานะนับจากซ้ายมาโดยอ้างอิงที่ A24 นับจากซ้าย1ซ้ายมาทั้งหมด11ตัวอักษรค่ะสระ A1 คอควายเป็น2รอเรือ3สระอือ4ไม่เอก5เอาอ่าง6งองู7นะปอปานะสระอีไม่โทงองู11ตัวนะคะก็เลยขึ้นคำว่าเครื่องปิ้งมันจะนับตัวอักษรนะคะจากซ้ายมือเข้ามา11ตัวหนูคะอีกตัวหนึ่งที่มีปัญหามากก็คือว่าวรรค1วรรคเท่ากับ1ตัวอักษรบางทีเครื่องปิ้งไม่โทไม่งองูไม่มาอาจารย์ทำไมไม่มาไปนับวรรคมันด้วยนะวรรค1วรรคเท่ากับ1ตัวอักษรนะไลท์ค่ะไลท์ก็คือการที่นับจากขวามาอ้างเซลล์นะคะเครื่องเล่นนะคะมา4ตัวนับจากขวามากด Enter ปุ๊บได้คำว่า DVD อาจารย์คะมันมีแค่3ตัวระหว่างเครื่องเล่นแล้วเขาวรรค1วรรคแล้วก็ DVD เห็นไหมนะแสดงว่าเขานับวรรคด้วย1วรรคนะ
length ค่ะเท่ากับ L E N length นะคะ length นะอ้างเซลล์ของ A 26กด enter ค่ะนะเขาก็นับนะว่าเครื่องเสียงโซเคนมีทั้งหมดกี่ตัวอักษรมีทั้งหมด18ตัวอักษรนะคะวันนี้ครูก็จบแค่นี้นะคะเจอกันนะคะ EP ถัดไปนะเยอะนิดนึงนะแต่ขอให้เป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะคะค่ะวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ